สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพวาดชิ้นสำคัญนะครับตามาเตเตปี 1892 ของปอโกแกงจากบทวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมาเป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจเบื้องหลังความหมายแล้วก็มุมมองที่อาจจะซ้อนอยู่เพื่อให้เข้าใจงานชิ้นนี้มากขึ้นนะครับโอเคมาลองแกะเรื่องนี้กันภาพนี้มาจากช่วงที่โกแกงไปตาฮิติครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่เขาเหมือนหนีจากความซิวิไลซ์ตะวันตกใช่ค่ะเขาอยากไปหาโลกที่เขาเชื่อว่ามันบริสุทธิ์กว่าครับและชื่อภาพตามาเตเตนี้ก็คือตลาดในภาษาตาฮิติเลยถูกต้องค่ะแปลตรงตัวเลยแล้วบริบทช่วงนั้นคือมันสำคัญมากๆค่ะปลายศตวรรษที่19เนี่ยเป็นยุคที่ฝรั่งเศสกำลังขยายอิทธิพลอาณานิคมในแปซิฟิกเลยนะคะตัวโกแกงเองเนี่ยแม้จะดูเหมือนชื่นชมวิถีชีวิตพื้นเมืองแบบโรแมนติไซส์นิดๆนะคะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามุมมองเขาก็มีอิทธิพลจากความคิดแบบเจ้าอาณานิคมอยู่เหมือนกันหรือที่เรียกว่า colonial gaze อ๋อไอ้คำว่า colonial gaze นี่เองค่ะคือการมองวัฒนธรรมอื่นผ่านสายตาหรือค่านิยมของเจ้าอาณานิคมอะค่ะซึ่งมักจะเน้นความแปลกหรืออาจจะลดทอนความเป็นมนุษย์เขาลงไปประเด็นนี้ปัจจุบันก็ถูกหยิบมาพิจารณาเยอะค่ะทำให้ภาพเนี้ยมันไม่ใช่แค่บันทึกชีวิตธรรมดาครับแต่มันเป็นการตีความผ่านสายตาคนนอกอย่างนั้นใช่ไหมครับใช่เลยค่ะชัดเจนมากน่าคิดนะครับตรงนี้แล้วถ้ามองในเชิงศิลปะล่ะครับสไตล์ของโกแกงช่วงนี้ข้อมูลบอกว่ามันก็โดดเด่นมากๆเลยใช่ค่ะจัดอยู่ในยุค post impressionism ที่เน้นอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าความสมจริง ถูกต้องค่ะแล้วโกแกงก็เป็นเหมือนหัวหอกของแนวคิด synthetism ด้วยนะคะ synthetism ค่ะคือการสังเคราะห์รูปทรงให้มันง่ายขึ้นใช้สีแบนๆสดๆคือไม่ไล่เฉดสีแบบเหมือนจริงแต่ใช้เพื่อสื่ออารมณ์สื่อความรวบยอดไปเลยอย่างในภาพทามาเตะนี่เห็นชัดเลยนะครับสีตัดกันรูปทรงผู้หญิงที่ดูเรียบๆแต่แข็งแรงใช่ค่ะแล้วก็มีข้อมูลบางแหล่งชี้ว่าการจัดวางผู้หญิงนั่งเรียนกันเป็นแถวแบบนี้เขาอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากภาพแกะสลักนูนต่ำของอียิปต์โบราณที่เขาเคยเห็นนะคะอ๋อมีการอ้างอิงถึงอียิปต์ด้วยน่าสนใจมากครับค่ะเป็นการเอาศิลปะนอกยุโรปมาปรับใช้อย่างชัดเจนครับผมแล้วสัญลักษณ์ต่างๆในภาพล่ะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงที่นั่งเรียงกันเนี่ยเหมือนจะมีการตีความที่หลากหลายมากๆเลยใช่ค่ะมีหลายมุมมองที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์บางอันก็ชี้ว่าท่าทางที่นั่งเรียงกันเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงตลาดพื้นเมืองแบบดั้งเดิมจริงๆอย่างที่ชื่อภาพบอกอ้าวแล้วมันคืออะไรครับอาจจะเป็นภาพสะท้อนของการค้าบริการทางเพศที่มันเพิ่มขึ้นในยุคอาณานิคมนะคะซึ่งมีข้อมูลว่าโกแกงอาจจะมองหรือนำเสนอภาพผ่านมุมนั้นโหลึกซึ้งเหมือนกันนะครับค่ะแล้วสีสันเสื้อผ้าที่สดๆอย่างแดงส้มเหลืองก็อาจจะถูกตีความไปในแง่ของชีวิตชีวาความปรารถนาหรืออาจจะบอกสถานะบางอย่างของผู้หญิงครับแล้วผู้ชายสองคนที่สู้กันข้างหลังล่ะครับอันนั้นก็อาจจะสะท้อนความตึงเครียดในสังคมหรือความขัดแย้งเชิงอำนาจที่มันแฝงอยู่ในยุคนั้นก็ได้ค่ะแล้วท่าทางผู้หญิงที่คล้ายๆกันหมดหันหน้าไปทางเดียวกันอีกใช่ครับเหมือนถูกจัดวางเลยค่ะก็เลยถูกมองว่าอาจจะสื่อถึงการถูกควบคุมหรือเป็นแค่องค์ประกอบในภาพไปการใช้สีการจัดองค์ประกอบนี่โดดเด่นจริงๆนะครับอย่างที่คุยกันคือสีสดตัดกันไม่เน้นแสงเงาธรรมชาติเลยการวางท่าซ้ำๆก็สร้างจังหวะแปลกๆนะครับเหมือนภาพนิ่งแต่ก็ไม่นิ่งสัทีเดียวใช่ค่ะพื้นหลังก็เรียบๆทำให้เราโฟกัสไปที่คนข้างหน้าเต็มบทวิเคราะห์บางชิ้นใช้คำว่าฉากที่ถูกแช่แข็งเลยนะครับอธิบายท่าทางพวกนี้ประมาณนั้นเลยค่ะซึ่งองค์ประกอบศิลปะพวกนี้แม้จะดูเป็นนวัตกรรมของโกแกงแต่ก็นำมาสู่ข้อถกเถียงในปัจจุบันเหมือนกันนะคะตรงนี้แหละที่มุมมองแบบ post colonial เข้ามาตั้งคำถามครับว่ายังไงบ้างครับก็คือว่าการใช้สีจัดๆรูปทรงง่ายๆท่าทางซ้ำๆของผู้หญิงที่ดูเหมือนถูกจัดวางเนี่ยแม้จะสวยในแง่ศิลปะของโกแกงแต่มันเป็นการผลิตซ้ำภาพผู้หญิงตาฮิติให้กลายเป็นแค่วัตถุทางสายตาสำหรับคนตะวันตกหรือเปล่าเป็นการตอกย้ำภาพจำบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดใช่ค่ะมันเลยเกิดคำถามถึงบทบาทความรับผิดชอบของศิลปินตะวันตกในการไปเล่าเรื่องแทนวัฒนธรรมอื่นนะคะครับผมแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับถ้าให้สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดธรรมเทเทนี่ก็เป็นงานที่ซับซ้อนมากนะครับด้านหนึ่งก็คือการแสวงหาทางศิลปะของโกแกงการพยายามออกจากกรอบเดิม
แต่อีกด้านมันก็เต็มไปด้วยมุมมองที่สะท้อนอคติทางวัฒนธรรม แล้วก็ยุคสมัย ซึ่งก็ถูกตั้งคำถามเยอะในยุคหลัง จริงด้วยค่ะ มันทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเลยนะคะ ว่าผลงานศิลปะแบบนี้ที่บันทึกหรืออาจจะสร้างภาพแทนของวัฒนธรรมอื่น จากมุมมองคนนอกเนี่ย มันทำให้เราต้องกลับมาพิจารณาอย่างจริงจังถึงบทบาทและความรับผิดชอบของศิลปะ ศิลปิน ในการสื่อสารเรื่องราวข้ามวัฒนธรรมในโลกปัจจุบัน ว่าเราจะเรียนรู้จากอดีตแล้วก็สร้างงานที่เคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรมจริงๆได้ยังไงบ้างนะคะ